แนวทางปฏิบัติกกต.ผมเล่าให้ฟังนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสว.สอบตกผู้สมัครเนี่ยเขาแค่ไลน์หากันจับคู่กันนะคะยังส่งสารฎีกาเลยไม่สุดไม่เที่ยงธรรมดังนั้นเนี่ยถ้ายึดตามพรบ62เนี่ยการมีโพยก็ถือว่าไม่เที่ยงธรรมเรื่องโพยเนี่ยนะคะเอาแบบสามัญสำนึกของมนุษย์ปกติที่รับประทานอาหารครบ5 หมู่เนี่ยนะคะถ้ามันไม่นำไปสู่การทุจริตหรือเลือกตั้งโดยไม่เที่ยงธรรมแล้วเดินเก็บทำไมความคิดเห็นของอนุ36ที่คุณสุภชัยบอกเปิดมาเลยสิโอเคเห็นด้วยไหมก็เปิดเลยอยากจะรู้ว่าระหว่างยิ่งชีพกับผลิตกับอนุ36ใครเข้าคุกก่อนกันท่านสุภชัยใจสมุทรเป็นคนนำเสนอออกมาจากการสัมภาษณ์ของท่านนะที่สภาท่านบอกเองนะเฮ้ยคุณเอาความคิดเห็นของอนุ26มาคุณเอา36มาด้วยดิมาเปรียบเทียบกันเลยให้ประชาชนได้รู้เลยดีไหมฮะอาจารย์ดีครับไม่ผมก็อยากจะรู้ไงว่าเอ๊ะทำไมมันคนละข้างขนาดนั้นชุด26เนี่ยคือชุดไต่สวนสืบสวนนะครับสรุปว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อว่ามีสวที่กกตประกาศรับรองไป138 คนนะมีการกระทำหรือรู้เห็นการกระทำบุคคลอื่นเนี่ยนะครับที่ทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตสมควรส่งศาลฎีกาพิจารณา138 คนและแถมมีคนอื่นที่เป็นพรรคการเมืองอีก91 คนนะครับรวมเป็นทั้งหมด229 คนแต่พอมาถึงชุดที่2ชุดวินิจฉัยชี้ขาดเนี่ยนะครับชุดเดียวชุด36เนี่ยนะครับกับตรงข้ามเลยไม่มีมูลเห็นคนยกคำร้องทั้งหมดคนทั่วไปนะครับอย่าว่าแต่นักกฎหมายเองก็คงสงสัยว่าทำไมมันตรงข้ามกันขนาดมันพลิกขนาดนั้นผมว่าดีครับมาเปิดเผยเลยอยากจะรู้นะครับว่ามันต้องมีชุดหนึ่งอ่ะมีการปฏิบัติหน้าที่โดยน่าจะมีปัญหาแหละทำไม26ก็ชุด36อ่ะนั่นมันสวนทางกันมันมีชุดหนึ่งที่ผิดอ่ะถูกไหมคุณทิมเปิดเผยออกมาเลยผมเห็นด้วยคุณสุภชัยนะเปิดเผยออกมาเลยแล้วผมเรียนว่าถ้าหากว่ามันมีมูลหรือมีหลักฐานอันควรเชื่อแล้วชุด36ไปเสนอให้ยกทั้งหมดเนี่ยชุด36จะมีปัญหาผมพูดอย่างนี้นะเรื่องอื่นเนี่ยว่าตามเนื้อผ้าตามหลักฐานตามข้อเท็จจริงเดี๋ยวข้อกฎหมายจะพูดนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือโพยเรื่องโพยที่เชื่อว่าเรื่องเป็นมีโพยจริงก็เพราะว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ครับคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับการที่คนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยหลาย10 คนนะครับเลือกเหมือนกัน10 คนเหมือนกัน5 คนแล้วลำดับเดียวกันหมดเนี่ยถูกหวยวันที่1 3 ครั้ง4 ครั้งติดกันยังยากกว่าเลยมันเป็นไปได้ไม่ได้1 ใน 5,000 ล้านมันเป็นไปได้ไม่ครบต้องพูดล้าน27 ครั้งไม่งั้นเดี๋ยวพรบคอมนะเข้าข้อมูลอะไรทันที1 ใน 5,000 ล้านละ27ในทางคณิตศาสตร์ก็ถือว่ามันน้อยจนถือว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ไงเอาก็ท่านสว.พิสิทธิ์ยังบอกเลยบอกว่ามันเป็นไปได้คือถูกคนที่1เนี่ยโฟกัสอย่างนั้นสิ2 ครั้งเนี่ยเป็นไปได้นะคนเดียวเนี่ยแต่ว่าคน10 คน20 คนในหลากหลายกลุ่มมันเลือกเหมือนกันหมดเนี่ยนะครับจากคน150 คนแล้วมาเลือกเหมือนกัน10 คนลำดับก็เหมือนกันลำดับเหมือนกันไม่จากน้อยไปหามากเหมือนกันนะมีน้อยมีมากสลับกันไปเนี่ยโอกาสมันน้อยจนกระทั่งนักคณิตศาสตร์ก็ถือว่ามันเท่ากับเป็นไปไม่ได้คือเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมเชื่อมีโพยจริงประเด็นคือการมีโพยเนี่ยถือว่าทุจริตไหมอันที่1 2หรือว่าถือว่าเป็นการทำให้การเลือกสวไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่ตอนนี้ชัดเจนนะครับกกตเนี่ยเขาถือว่าการมีโพยไม่ทุจริตแต่ถือว่าทำให้การเลือกโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมไหมเนี่ยเป็นข้อต้องดูต่อแต่ว่าเห็นชัดเจนอ้าวกกตเข้าไปเก็บโพยมาเนี่ยคุณที่เชษฐ์นุชนาถไปเดินเก็บโพยมาไม่ทำอะไรกับคนมีโพยเลยถือเข้าไปก็แปลว่าถือว่ามีโพยไม่ทุจริตไงและจุดนี้แหละครับผมเรียนว่าการมีโพยเนี่ยผมเชื่อว่ามีแน่เพียงแต่ว่ามีมากขนาดไหนเกี่ยวข้องใครบ้างต้องว่าตามข้อเท็จจริงแต่โพยน่ะมีแน่นะครับแล้วถามว่าจากการที่มีโพยเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การต้องส่งต่อศาลฎีกาไหมมีประเด็นข้อกฎหมายต้องดูต่อว่าเราถือว่าโพยเนี่ยเป็นการทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไหมไม่สุจริตไหมนี่คือประเด็นแต่ดูเรื่องอื่นนะเรื่องเซลล์ไซด์เรื่องการโทรศัพท์หรือว่าเรื่องเส้นเงินประชุมร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันตามข้อเท็จจริงแต่มันหลักฐานต่างๆที่ออกมาอาจารย์ปริญญาคุณช่อทำให้สังคมส่วนใหญ่นะคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือหลักฐานอันเชื่อได้ว่าน่าจะมีการทุจริตส่งศาลฎีกาเลยคุณทินเมื่อกลางวันรับประทานอะไรหญ้าสดหรือหญ้าแห้งหรือว่าอะไรไม่ผมไม่ได้กินหญ้าโอ้โหแม่ดิฉันก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศขนมจีนน้ำเงี้ยวดิฉันก็รับประทานข้าวกะเพราหมูไข่ดาวอาจารย์ปริญญาก็ไม่ได้รับประทานหญ้าสดหรือหญ้าแห้งแน่นอนฉลาดขนาดนี้ดิฉันคิดว่าเหมือนว่าเรานะรู้สึกขออีกนิดเดียวจะเป็นอาหารเม็ดแล้วอาจารย์ดิฉันคิดว่าเรื่องโพยเนี่ยนะคะ
เอาแบบสามัญสำนึกของมนุษย์ปกติที่รับประทานอาหารครบ5 หมู่เนี่ยนะคะถ้ามันไม่นำไปสู่การทุจริตหรือเลือกตั้งโดยไม่เที่ยงธรรมแล้วเดินเก็บทำไมกกต.บอกเองวันนั้นเนี่ยว่าต้องเก็บโพยถึงขั้นไม่ให้เอาอะไรนะเอกสารที่เป็นเอกสารผู้สมัคร100 กว่าคนเข้าไปสว3สว3เข้าไปก็เพราะว่ามันมีการจดโพยอยู่ในนั้นไงคะแล้วก็เดินเก็บโพยคำถามคือแล้วถ้าโพยไม่เท่ากับทุจริตเนี่ยเก็บทำไมแปลว่ากกต.วันนั้นทำเกินหน้าที่สิถูกไหมคือเวลาพูดว่าโพยไม่เท่ากับทุจริตเนี่ยมันต้องดูว่าโพยแปลว่าอะไรถ้าดิฉันจดไปกันลืมเพราะว่ามันต้องเลือกหลายคนเนี่ยดิฉันจดไปเองกันลืมเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เราก็จดไปเตือนความจำโน้ตเราโน้ตส่วนตัวไปแต่ถ้ามันมีชุดตัวเลขที่เหมือนกันเรียงลำดับแบบเดียวกันแล้วไม่ใช่เรียงลำดับจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยแต่มันแรนดอมแต่มันแรนดอมตรงกันเนี่ยมันก็ย่อมถ้าเรากินกะเพราไข่ดาวเราไม่ได้กินหญ้าแห้งเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีความผิดปกติถูกไหมคะคือถ้ามันไม่ทุจริตเนี่ยตอบดิฉันคำเดียวว่าแล้ววันคุณดิเช่เดินเก็บโพยทำไมโอเคส่วนความคิดเห็นของอนุ36ที่คุณสุภชัยบอกเปิดมาเลยสิโอเคเห็นด้วยไหมก็เปิดเลยอยากจะรู้ว่าระหว่างยิ่งชีพกับผลิตกับอนุ36ใครเข้าคุกก่อนกันคือชุด36เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมหนาวนะผมหนาวแล้วนะชุด36แอร์เย็นเกินไปแล้วไม่เพราะว่าไอ้เรื่องของใช่คือไอ้การมีโพยเนี่ยผมเรียนว่ากกต.นะครับในตอนเลือกระดับประเทศเนี่ยเขาเลือกมาอำเภอจังหวัดประเทศ26 มิถุนายนเนี่ยคือระดับประเทศรอบเช้าคือกลุ่มอาชีพรอบบ่ายเลือกไข้จำได้ไหมฮะกกต.เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเรานิ่งเฉยไปแล้วก็ซวยก็เลยออกมติไงว่าห้ามมีโพยถึงเกิดการไปเดินเก็บไงนะครับทีนี้ดังนั้นในการมีโพยเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมอย่างที่คุณชอบตั้งคำถามนะครับแต่กกต.ไม่ถือว่าทุจริตมันไม่เท่ากันนะระหว่างการทุจริตนะครับเท่ากับว่าไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเนี่ยยังไม่เท่ากันมันมีตรงกลางอยู่นะครับทีนี้ไอ้ตรงที่กกต.เขาถือขนาดนี้คือโพยเนี่ยไม่ถือว่าทุจริตนะครับแต่มันคือไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมซึ่งมันก็เข้าอยู่แล้วถ้าไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมทีนี้ประเด็นของเรื่องคือในการส่งต่อศาลฎีกาเนี่ยต้องดูว่าคำเนี่ยเป็นคำไหนเป็นคำว่าทุจริตหรือเพียงแค่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมคุณแสวงบุญมีเนี่ยนะครับได้ชี้แจงมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับยกองค์ประกอบนะครับของมาตรารัฐธรรมนูญนะครับ226มี3ประการอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าต้องครบ3ประการนี้เท่านั้นถึงจะส่งศาลฎีกาทุกทีนี้คุณแสวงบุญมีเนี่ยพูดไม่ครบด้วยเจตนาหรือด้วยประมาทหรือพลาดซึ่งไม่ควรนะเดี๋ยวก่อนนะท่านเลขานะท่านจะพูดไม่ครบเหรอคุณชอบเป็นไม่ได้เหรอท่านก็พูดไม่ครบกับพูดกฎหมายเลือกตั้งผิดมาตลอดนะคะก็ไม่ครบบ่อยๆไม่ครบบ่อยๆนะครับนี่พูดถึงข้อเท็จจริงนะครับอาจจะด้วยความที่ไม่แม่นข้อกฎหมายฟังดูก็แปลกนะไม่แม่นข้อกฎหมายหรอคืออย่างนี้มาตรา226เนี่ยมันใช้ทั้งการเลือกตั้งสสและการเลือกสวเป็นมาตราหลักใช้ทั้งสสและสวจะดูเรื่องสสก็ต้องไปดูพรบสสดูสวก็ดูพรบสวประกอบสวทีนี้พรบสวเนี่ยพรบประกอบนะครับการได้เรื่องสวเนี่ยมันอยู่ที่มาตรา62ครับนะครับถ้อยคำเนี่ยมันมากกว่าใน226ว่าง่ายคือจะให้226อย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้กฎหมายเฉพาะคือพรบสวนี้ถ้อยคำของ226กับ62เนี่ยเหมือนกันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกไม่เหมือนตรงไหนเมื่อมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครผู้ใดทุจริตอันนี้เหมือนกันถ้าทุจริตต้องส่งศาลฎีกาหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นนะครับอันนี้ให้ส่งศาลฎีกาอันนี้ตรงกันของทั้งพรปสว62กับรัฐธรรมนูญ226ตรงกันแต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรครับคือพรป62เนี่ยสวเนี่ยมีอีกประโยคนึงบอกว่าต่อท้ายรู้เห็นการกระทำบุคคลอื่นอันทำให้การเลือกเป็นไปโดยไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมเพิ่มขึ้นมาผมวิเคราะห์กฎหมายฟังนะโอเคถ้าเป็นรัฐธรรมนูญ226เนี่ยตัวเองไม่ตัวเองก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทุจริตตัวเองไม่ได้ทำคนอื่นเลือกผมมาผมไม่ได้เลือกผมไม่รู้เรื่องเขาเลือกผมไม่รู้เรื่องโพยหมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นคนทำโพยคนอื่นเลือกผมเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ถือตัวเองสู้ว่าไม่ทุจริต2แต่รู้เห็นไหมถ้ารู้เห็นเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นการกระทำที่ทุจริตด้วยนะครับเพราะตามรัฐธรรมนูญ226เนี่ย
ผู้สมัครผู้ใดทุจริตหรือรู้เห็นกระทำของบุคคลอื่นไอ้กระทำบุคคลอื่นก็ต้องทุจริตด้วยถึงส่งศาลฎีกาทีนี้พอโพยเนี่ยไม่ทุจริตไม่ต้องส่งไงตัดจบเลยเพราะโพยไม่ทุจริตแต่ถ้าหากว่าเป็นพรป.262เนี่ยการกระทำบุคคลอื่นเนี่ยเพียงแค่ทำให้การเลือกไม่สุจริตและเที่ยงธรรมก็ต้องส่งศาลฎีกาแล้วซึ่งอาจารย์บอกว่าพูดไม่หมดก็คือไม่ได้พูด62ใช่ครับคือการมีโพยเนี่ยนะครับแม้จะไม่ทุจริตแต่ถ้าทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตเนี่ยก็ต้องส่งศาลฎีกาซึ่งกกตเนี่ยแนวทางปฏิบัติณมันเรื่องในประเทศกกตถือแล้วไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมถึงแม้จะไม่ทุจริตแต่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมใช่ครับดังนั้นกกตจะมีไอ้มติให้ห้ามทำไมล่ะใช่ไหมฮะแล้วแนวทางปฏิบัติกกตผมเล่าให้ฟังนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสวสอบตกผู้สมัครเนี่ยเขาแค่ไลน์หากันจับคู่กันนะคะเรียบร้อยยังส่งศาลฎีกาเลยไม่สุจริตเที่ยงธรรมดังนั้นเนี่ยถ้ายึดตามพรป.62เนี่ยการมีโพยก็ถือว่าไม่เที่ยงธรรมแต่ว่าถ้าผมไม่รู้ไม่เห็นยังไม่ส่งนะบุคคลอื่นมีโพยเนี่ยถ้าผมไม่รู้เห็นด้วยผมยังไม่ต้องส่งผมนะแต่ถ้าผมรู้เห็นทีนี้รู้เห็นเนี่ยองค์ประกอบมันเข้ามากับข้อเท็จจริงแล้วว่าคืนก่อนวันเลือกมีการไปพักด้วยการประชุมกันรู้จักกับคนที่ไปเลือกเราอยู่ในโพยตรงเนี้ยองค์ประกอบมันจะกลายเป็นครบขึ้นมาทันทีดังนั้นจุดชี้ขาดคือตรงนี้ฮะคือจะใช้226หรือ62คุณแสวงจะใช้226ผมก็ขอแย้งว่าเรื่องสวเนี่ยมันต้องใช้62โอเคด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าการมีโพยเนี่ยไม่ถือว่าทุจริตก็จริงแต่ถือว่าถ้าทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตแล้วผู้สมัครสวคนนั้นที่ประกาศผลเป็นสวแล้วมันรู้เห็นของการมีโพยก็จะเข้าประกอบคุณช่อรู้เห็นหรือเปล่ารู้เห็นกันทั้งประเทศไหมล่ะตอนนี้คือไม่รู้แต่คุณมองไงในการที่คุณแสวงบุญมีออกมาแบบนี้ว่า226นะมันต้องเข้า3เงื่อนไขนะเราไม่พูดถึง62คือคุณแสวงอ่ะเขาอาจจะลืมไปว่าทุกวันนี้มี Google คือประชาชนสามารถ Google กฎหมายดูได้มันไม่ได้ยากเย็นต้องไปห้องสมุดเหมือนสมัยก่อนนะคะแล้วการที่ดิฉันขออย่างนี้แล้วกันดิฉันขอเชื่อว่าคุณแสวงไม่ได้จำกฎหมายผิดข้อหรือดูกฎหมายไม่ครบไม่งั้นจะเป็นเลขากกต.ที่เพิ่งผ่านการประเมินมาได้อย่างไรนี่เพิ่งผ่านการประเมินนะได้เป็นเลขาต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากทราบเจตนาว่าคุณแสวงบุญมีเนี่ยอ้างกฎหมายแบบใช้คำว่าอะไรดีคะที่จะไม่โดนหมิ่นประมาทอ้างกฎหมายมันผิดไปหมดเนี่ยได้อย่างไรนะคะดิฉันทวนอีกติชมด้วยความเป็นธรรมติชมด้วยความเป็นธรรมนะคะดิฉันพูดให้ฟังมันไม่รู้ว่าจะผิดไม่ใช้คำว่าผิดไปหมดได้ยังไงดิฉันแรปอัพให้เมื่อกี้อาจารย์ปริญญาพูดอีก3ข้อเผื่อชาวบ้านทั่วไปตาดำๆแบบดิฉันน่ะฟังแล้วยังจับใจความไม่ทันข้อแรกนะไม่ใช่แค่ต้องเป็นผู้สมัครคือในกฎหมายเขาเขียนชัด62เนี่ยเขาเขียนว่าผู้สมัครหรือผู้ใดมีคำว่าผู้ใดด้วยใช่ผู้ใดนี่ตัวที่1นะที่คุณแสวงพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะข้อที่2นะคะก็คือรู้เห็นเมื่อกี้ที่เราเล่นกันเนี่ยคือไม่ใช่แค่ทุจริตแต่ว่ารู้เห็นแต่ทุกวันนี้ไอลอกับทางคุณผลิตเนี่ยทำให้เรารู้เห็นพยานหลักฐานจากสำนวนจำนวนมากมายมหาศาลเลยแล้วก็ขอย้อนกลับไปที่คุณสุภชัยใจสมุทรนะคะไม่ได้เป็นความคิดเห็นนะคะไม่ใช่ความเห็นของไอลอไม่ใช่ความเห็นของไอติมไม่ใช่ความเห็นของคณะอนุชุด26นะคะไม่มีอันไหนเป็นความเห็นเลยค่ะที่เขาเปิดออกมาเนี่ยข้อเท็จจริงล้วนๆพยานหลักฐานล้วนๆเส้นเงินอะไรต่างๆต่อมีอะไรมันไม่มีอันไหนเป็นความเห็นของเขาเลยไอ้ที่เรามาพูดกันในรายการเนี่ยยังมีความเห็นใช่ไหมคะมีความเห็นทางกฎหมายมีความเห็นทางการตีความทางการเมืองแต่ที่เขามาเปิดเนี่ยคุณผลิตกับคุณยิ่งชีพมาเปิดเนี่ยข้อเท็จจริงหลักฐานพยานที่คุณรุทธพลรับแล้วว่าอยู่ในสำนวนนะคะแล้วสุดท้ายข้อที่3ซึ่งจริงๆมันคือทั้งหมดเลยก็คือกฎหมายเนี่ยเขาให้กกต.เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ตัดสินแทนศาลนะคะเขาให้เพียงเห็นว่ามันมีตัวอยู่อะมันมีช่องมันมีอะไรที่ดูแล้วมันมีความให้เชื่อได้ว่าเนี่ยมันมีการทุจริตหรือว่าทำให้เกิดการเลือกที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมขึ้นเนี่ยส่งให้ศาลพิจารณาแต่ที่คุณแสวงพูดมาว่าต้องเข้าเงื่อนไข3องค์ประกอบนี้เนี่ยดิฉันก็ต้องถามกลับว่าอันนี้คุณแสวงกำลังทำหน้าที่ตุลาการเหรอคะถึงต้องมานั่งพิจารณาว่าถ้าไม่เข้า3ข้อนี้ไม่ส่งไม่ใช่แล้วถ้าจะบอกว่าเขามีอำนาจในการพิจารณาว่ามันควรเชื่อได้ว่าหรือไม่เนี่ยดิฉันก็กลับไปที่ข้าวกะเพราขนมจีนนะคะแล้วก็อาหารสุขภาพดีของอาจารย์ปริญญาเหมือนเดิมว่า
ประชาชนไทยไม่ได้รับประทานหญ้าสด